วัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวยูทูบครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่องหนูน้อยมันตมิตรครับนี่ทีนี้ก็พามาดู MU57 ครับดันดินตัดยอดตัวนี้น่าจะ3 โลครับได้จมได้หรอกเพ่แหมทำเป็นเล่นไปเดี๋ยวได้เอา5 ซีมาลากหรอกเออนี่ครับขาเร่งดินเอามาก็ประมาณเทไว้ประมาณ2 อาทิตย์แล้วครับแต่ยังไม่แห้งครับโอ้เบิ้งเมื่อกี้ก็ท่อประปาแตกครับผมมาไม่ทันก็ไปปิดก๊อกประปาแล้วเดี๋ยวช่างจะมาซ่อมให้แล้ว
างเพลาน่ะเนาะเป้เองกันตามเราโอ้ลุกไปเลยฮะเราตัวโชกไปเดิมเมียนกาเมียนบนเขาบ่าวแค่ไหนหน่อยตามจับอ้าวไทยด้วยบอกห่วยก็ได้ไทยเนาะห่วยเสียโบ๊ทนี่เอาใจตากล้องมากเลยเนี่ยมีทีเด็ดให้ดูตลอดครับ4 โลครับไอ้4 โลครับฮะดีกล้องเนาะกุยเมียนกุยเมียนยันมาด้วยเอซีจีดูครับดินยังเฉยๆอยู่เลยเนี่ยขนาดที่ทิ้งไว้เป็น2 อาทิตย์แล้วนี่ยังไม่แห้งเลย
ชอบการใส่เกียร์มากเลยครับใส่เกียร์นี่เข้าปั๊บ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 เลยไม่มีกั๊กไม่มีแก๊กเลยครับอย่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามหมูน้อยมันทุกเม็ดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ